มาดูลูกหลานเล่นน้ำทะเลอาการมาดูเล่นน้ำทะเลโอ้ลงแป๊บเดียวจะเหนื่อยแล้วตะวันน้องเบสกับพี่ตะวันมาเล่นน้ำทะเลกันทะเลคุ้งวิมานนะคะจันทบุรีคลื่นสวยเชียวดูวิวไกลๆซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยสวยจังเลยอันนี้คือคุ้งวิมานจันทบุรีนะคะมันจะมีธงแดงปักไว้นะห้ามออกตรงธงแดงถ้าน้ำลึกอาบน้ำริมเนี่ยในน้ำทะเลขึ้นน้อยไปหาดทรายน้ำทะเลใสดีนะไม่มีสีเขียวเหมือนที่บางแห่งไปดูที่แสงจันทร์สวัสดิพัฒน์น้ำทะเลเริ่มแบบเขียวไปแต่ที่นี่น้ำใสดีนี่มาจันทบุรีน้ำใสเลยนะเป็นแม่ลูกโอ้ดูวิวดูโขดหินเป็นลักษณะหลายแบบนะโขดหินแต่ว่าการขึ้นไปดูไปเดินบนโขดหินนั้นมันคงจะตอนนี้จะเป็นหน้าร้อนอากาศร้อนอยู่ตรงนี้นะคนที่ไม่ลงเล่นน้ำทะเลก็นั่งฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่งก็แล้วกันนะคะก็ดูแบบเล่นน้ำทะเลไปแล้วกันนะโอ้เล่นทรายกันแล้วเล่นทรายกันแล้วเล่นทรายกันแล้วเด็กๆเด็กๆเล่นทรายกันแล้ว
ก็ต้องระวังอย่าเข้าใกล้โขดหินนะมันจะอาจจะบาดเท้าได้